Yang saya hormati, Yang Mulia Perdana Menteri Anutin Chan Virakul, para menteri, anggota delegasi Thailand dan Indonesia, rekan-rekan media yang saya hormati, saudara-saudara sekalian. Pertama-tama saya ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Yang Mulia Perdana Menteri Anutin beserta delegasi yang telah hadir hari ini di Jakarta untuk kunjungan kenegaraan dan leaders consultation between Indonesia and Thailand. Yang kedua, the second leaders consultation Indonesia and Thailand. Kunjungan ini memiliki makna yang penting. Pertama, karena baik Indonesia dan Thailand adalah pendiri daripada ASEAN. Juga ekonomi kita kedua adalah ekonomi yang besar, sehingga hubungan antara kita sangat mempengaruhi keadaan di Asia Tenggara. Juga kunjungan resmi ini adalah kunjungan pertama Perdana Menteri Thailand setelah 15 tahun. Jadi setelah 15 tahun ini kunjungan resmi yang pertama. Selanjutnya, ini merupakan leaders consultation, ya, konsultasi pemimpin-pemimpin kedua sejak Indonesia dan Thailand meningkatkan status hubungan bilateral kita menjadi kemitraan strategis tahun lalu. Ini menunjukkan bahwa kemitraan Indonesia dan Thailand terus berkembang dan berorientasi ke masa depan. Hadirin yang saya hormati, dalam pertemuan kita kami telah membahas secara mendalam berbagai isu bilateral, regional, dan global. Sebagai negara pendiri ASEAN, Indonesia dan Thailand memiliki tanggung jawab bersama untuk menjaga perdamaian, stabilitas, keamanan, serta menciptakan kemakmuran bersama di kawasan ini. Di tengah meningkat ketidakpastian global, semakin kompleksnya tantangan keamanan non-tradisional, Indonesia dan Thailand harus terus memainkan peran kepemimpinan dalam memperkuat ketahanan dan relevansi ASEAN. Untuk itu kami sepakat mempererat kerjasama politik dan keamanan, khususnya dalam berbagai bentuk kejahatan transnasional, termasuk dalam penanganan online scam. Saya menyampaikan apresiasi, terima kasih saya atas nama bangsa Indonesia kepada pemerintah Thailand atas bantuannya dan kerjasama yang erat yang telah membantu fasilitasi pemulangan warga negara Indonesia yang menjadi korban online scam. Jumlahnya cukup besar, mendekati hampir 1.000 warga negara Indonesia. Ini bantuan yang sangat berarti. Ini membuktikan eratnya hubungan antara Indonesia dan Thailand. Sekali lagi, Yang Mulia atas nama
bangsa negara Indonesia, saya ingin ucapkan terima kasih dan apresiasi saya yang sebesar-besarnya. Ke depan, kami sepakat untuk memperkuat kerjasama dalam pertukaran informasi dan intelligence, juga kerjasama investigasi bersama. Selanjutnya, pelacakan aliran keuangan. Selanjutnya, koordinasi penegakan hukum untuk membongkar jaringan kejahatan transnasional. Kami juga mendukung pengembangan Transnational Referral Mechanism (TRM) sebagai sebuah terobosan untuk mempercepat perlindungan, identifikasi dan pemulangan korban kejahatan transnasional secara aman dan bermartabat. Kami mendorong untuk terus optimalkan mekanisme yang ada bagi penguatan kerjasama isu-isu keamanan dan pertahanan, termasuk melalui Indonesia-Thailand High Level Committee dan Indonesia-Thailand Security Dialogue. Hadirin sekalian, kerjasama ekonomi tetap menjadi pilar utama hubungan bilateral kita. Kami optimis target perdagangan sebesar US dollar 20 miliar pada tahun 2030 dapat dicapai melalui implementasi roadmap kemitraan strategis. Kami juga sepakat memperluas investasi, meningkatkan akses pasar, mempererat kemitraan antar pelaku usaha, antara lain dengan menyelenggarakan Joint Trade Commission yang pertama kali dalam sejarah sebagai mekanisme untuk membahas peluang bisnis dan mengatasi berbagai hambatan perdagangan. Kita juga sepakat untuk meningkatkan kerjasama di bidang ketahanan pangan terkait teknologi pertanian, logistik, pengolahan pangan hingga ketahanan rantai pasok. Di bidang energi, kami mendorong penyelenggaraan Indonesia-Thailand Energy Forum untuk penguatan ketahanan energi dan akselerasi transisi menuju energi berkelanjutan melalui kolaborasi pemerintah dan dunia usaha. Di tengah transformasi ekonomi global, Indonesia dan Thailand juga berkomitmen memperkuat kerjasama di bidang ekonomi digital, termasuk pemanfaatan local currency transaction untuk efisiensi dalam perdagangan dan investasi. Dengan keunggulan masing-masing di sektor industri halal, Indonesia dan Thailand dapat saling mendukung dalam membangun rantai nilai industri halal regional dan global. Di bidang konektivitas, kami menyambut baik pembukaan rute baru penerbangan langsung Jakarta-Bangkok serta Denpasar Phuket yang diharapkan semakin mempererat hubungan masyarakat kedua negara. Saudara-saudara sekalian yang saya hormati, pertemuan hari ini juga menghasilkan sejumlah capaian konkret, yaitu adopsi roadmap kemitraan strategis Indonesia dan Thailand 2026-2030 sebagai panduan bersama untuk memperkuat kerjasama bilateral ke depan. Kedua, MOU di bidang pendidikan untuk mempererat kerjasama pengembangan sumber daya manusia kedua negara. Kami juga menyambut baik komitmen kerjasama dan investasi dari sektor swasta, yaitu MOU antara Tourism Authority of Thailand dan Transnusa di bidang pariwisata dan konektivitas.
MOU antara Bio Axel dan Pro Concilium terkait proyek pengolahan sampah organik. Rekan-rekan sekalian, Perdana Menteri Anutin dan saya juga bertukar pandangan mengenai berbagai perkembangan regional dan global. Kami menegaskan kembali pentingnya menjaga persatuan dan sentralitas ASEAN sebagai fondasi perdamaian, stabilitas, dan kemakmuran ASEAN. Terkait Myanmar, kami sepakat mendukung upaya ASEAN untuk mendorong implementasi 5-point konsensus melalui dialog yang inklusif, penghentian kekerasan, dan peningkatan akses kemanusiaan. Indonesia dan Thailand akan terus bekerja sama mendorong ASEAN untuk memainkan peran yang konstruktif dalam mendukung terciptanya perdamaian yang berkelanjutan di Myanmar. Kami juga bertukar pandangan mengenai perkembangan di Timur Tengah dan menegaskan pentingnya penyelesaian konflik melalui dialog diplomasi serta penghormatan pada hukum internasional. Yang mulia Perdana Menteri Anutin, sekali lagi saya ucapkan terima kasih atas kunjungan yang mulia, atas komitmen kita bersama untuk memperkuat hubungan kedua negara kita. Saya yakin Indonesia dan Thailand akan terus memastikan kemitraan strategis ini akan membawa manfaat nyata bagi kemakmuran rakyat kedua negara kita. Pada kesempatan ini, saya juga ingin menyampaikan apresiasi setinggi-tingginya kepada Yang Mulia dan pemerintah Kerajaan Thailand atas tanda kehormatan dari Angkatan Bersenjata Thailand yang akan dianugerahkan kepada saya. Penghargaan ini di luar dugaan saya dan saya anggap sebagai cerminan dari kepercayaan, persahabatan, saling menghormati, dan eratnya hubungan antara Indonesia dan Thailand. Terima kasih. Next, we invite His Excellency Anutin Chandrarakul, the Prime Minister of the Kingdom of Thailand, to deliver his press statement. ท่านปราโมโว สุริยันโต ท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ท่านคณะรัฐมนตรี ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกและเป็นการเดินทางมายังกรุงจาการ์ตานครหลวงของประเทศอินโดนีเซียเป็นครั้งแรกของผมเช่นกันในนามของรัฐบาลไทยผมขอขอบพระคุณท่านประธานาธิบดีปราโมโว สุริยันโตและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียสำหรับไมตรีจิตและการต้อนรับที่สุดแสนอบอุ่นให้แก่ผมและคณะประเทศไทยและอินโดนีเซียมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและราบรื่นมาอย่างยาวนานเราเป็นมิตรแท้และหุ้นส่วนที่ใกล้ชิดที่ช่วยเหลือและเกื้อกูลกันมาโดยตลอดการเยือนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมหารือระดับผู้นำครั้งที่2ซึ่งเป็นกลไกที่เริ่มขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านประธานาธิบดีปราโมโว สุริยันโตได้เดินทางไปเยือนประเทศไทยในเดือนพฤษภาคมปี 2568 ผมมีความยินดีที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงจัดทำแผนการความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ไทยอินโดนีเซียหรือ Roadmap on Strategic Partnership
ปี 2569 ถึง 2573 ซึ่งจะเป็นเข็มทิศนำทางความร่วมมือของเราในระยะต่อไปเพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองและประโยชน์ร่วมแก่ประชาชนของเราทั้งสองประเทศการหารือกันระหว่างท่านประธานาธิบดีและตัวผมเองเมื่อสักครู่นี้เป็นไปด้วยบรรยากาศแห่งมิตรภาพและครอบคลุมในประเด็นความร่วมมือต่างๆหลายประเด็นที่สำคัญด้านความมั่นคงและด้านการเมืองผมและท่านประธานาธิบดีเห็นพร้อมที่จะกระชับการประสานงานในทุกระดับโดยเฉพาะการพบหารือระหว่างผู้บริหารระดับสูงของทั้งสองประเทศอย่างสม่ำเสมอพร้อมทั้งใช้กลไกความร่วมมือที่มีอยู่ให้เต็มศักยภาพอาทิคณะกรรมาธิการร่วมหรือ Joint Commission ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเรามีความยินดีอย่างยิ่งที่ความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างสองประเทศมีความแนบแน่นและก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องความสัมพันธ์ทางทหารที่มีความใกล้ชิดในทุกระดับและทุกเหล่าทัพเรามีการฝึกร่วมการทำการทหารด้วยความต่อเนื่องมาโดยตลอดซึ่งแม้กระทั่งตัวท่านประธานาธิบดีเองก็ได้เคยเข้าร่วมฝึกกับหน่วยรบพิเศษของประเทศไทยด้วยขณะเดียวกันเราก็เห็นพร้อมต้องการที่จะสนับสนุนให้ความสัมพันธ์ทางทหารมีความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเพื่อรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆรวมทั้งจะร่วมมือกันมากขึ้นในสาขาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเราจะมีความเพิ่มความช่วยเหลือและความร่วมมือในการปราบปรามปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะออนไลน์สแกมการค้ามนุษย์และยาเสพติดที่เป็นภัยร่วมกันซึ่งเรื่องนี้เราจะร่วมมือกันมากขึ้นทั้งในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองการเสริมสร้างขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่และความร่วมมือในระดับภูมิภาคอาเซียนที่ผ่านมาประเทศไทยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและได้เรียนท่านประธานาธิบดีให้ได้รับทราบแล้วว่าคนชาวอินโดนีเซียที่ถูกหลอกลวงจากสแกมเซ็นเตอร์ในบริเวณประเทศเพื่อนบ้านของไทยได้เดินทางกลับสู่ประเทศอินโดนีเซียด้วยความสวัสดิภาพแล้วจำนวนมากกว่า 1,000 คนและยังคงรอการส่งตัวอีกมากกว่า 500 คนซึ่งรัฐบาลของผมจะได้ดำเนินการให้พวกเขาเหล่านั้นได้เดินทางกลับคืนสู่มาตุภูมิของเขาโดยเร็วที่สุดด้านเศรษฐกิจผมและท่านประธานาธิบดีก็ได้เห็นพ้องกันว่าประเทศไทยและอินโดนีเซียมีศักยภาพที่จะเพิ่มปริมาณการค้าการลงทุนระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นเราตั้งเป้าหมายการค้าร่วมกันที่สูงกว่า 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีในอนาคตอันใกล้นี้และส่งเสริมการอำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุนระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นในด้านการลงทุนเอกชนของเราทั้งสองประเทศจะมีการเพิ่มความร่วมมือในการเชื่อมโยง value chain ระหว่างกันโดยใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่จากความเข้มแข็งของสองตลาดที่รวมกันแล้วมีขนาดใหญ่มีจำนวนประชากรครอบคลุมมากกว่า350 ล้านคนเอกชนไทยมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของเศรษฐกิจอินโดนีเซียและต้องการมีหุ้นส่วนการเติบโตของอินโดนีเซียในสาขาต่างๆอาทิอุตสาหกรรมการเกษตรการแปรรูปอาหารการประมงอย่างยั่งยืนอุตสาหกรรมพาณิชย์พลังงานภาคบริการและเศรษฐกิจดิจิทัลผมได้ขอให้ท่านประธานาธิบดีได้ช่วยสนับสนุนและดูแลการลงทุนของนักลงทุนชาวไทยในอินโดนีเซียอย่างเต็มที่และรู้สึกมีความยินดีที่การเยือนครั้งนี้จะนำไปสู่ความคืบหน้าในการคลี่คลายประเด็นต่างๆของบริษัทไทยที่ดำเนินธุรกิจในอินโดนีเซียที่มีข้อพิพาทกันมาอย่างยาวนานซึ่งผมก็ได้รับความคำยืนยันจากท่านประธานาธิบดีอินโดนีเซียว่าจะเร่งให้การระงับข้อพิพาทนี้เกิดขึ้นโดยเร็วเพื่อที่บริษัทและนักลงทุนจากประเทศไทยจะได้เพิ่มจำนวนการค้า
การลงทุนมาสู่ประเทศอินโดนีเซียในจำนวนเงินและปริมาณการค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันผมก็ได้ขอเชิญชวนให้ทางนักลงทุนจากประเทศอินโดนีเซียซึ่งมีขนาดธุรกิจที่ใหญ่มากนะครับให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นโดยใช้ประโยชน์จากจุดแข็งทางยุทธศาสตร์ของไทยที่อยู่ใจกลางภาคพื้นอาเซียนเพื่อที่จะเชื่อมโยงการค้านะครับไปทั่วภูมิภาคและผมก็ได้เน้นย้ำว่าประเทศไทยก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนให้การดำเนินธุรกิจของนักลงทุนจากประเทศอินโดนีเซียมีความสะดวกราบรื่นและคุ้มค่าของเงินลงทุนที่เขาจะนำไปลงทุนในประเทศไทยด้านพลังงานทั้งสองฝ่ายจะรื้อฟื้นการจัดการประชุมอินโดนีเซีย Thailand Energy Forum ซึ่งจะส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคงทางพลังงานโดยภาคเอกชนไทยมีความสนใจที่จะลงทุนเพิ่มเติมในประเทศอินโดนีเซียทั้งในเรื่องด้านน้ำมันก๊าซธรรมชาติถ่านหินและพลังงานใหม่ในเรื่องของการประมงนะครับก็จะมีการกำกับดูแลการประมงอย่างยั่งยืนและต่อต้านการประมงที่ผิดกฎหมายความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมต่างๆก็จะมีความเข้มงวดและมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นด้านการท่องเที่ยวเรายินดีที่จะมีการเพิ่มเที่ยวบินระหว่างกันทั้งเส้นทางกรุงเทพจาการ์ตาและภูเก็ตบาหลีซึ่งจะเน้นไปในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการจัดประชุมและการแสดงนิทรรศการตลอดจนการท่องเที่ยวเรือสำราญด้านความร่วมมือระดับประชาชนวันนี้เราได้มีการลงนาม MOU ว่าด้วยความร่วมมือทางการศึกษาซึ่งจะช่วยส่งเสริมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาพร้อมทั้งการยกระดับคุณภาพการศึกษาของทั้งสองฝ่ายในอนาคตปัจจุบันมีนักเรียนไทยมากกว่า 800 คนที่กำลังศึกษาอยู่ในอินโดนีเซียในระดับอุดมศึกษาซึ่งอินโดนีเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับความนิยมจากนักเรียนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนที่มาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยผมได้แสดงความขอบคุณต่อท่านประธานาธิบดีและรัฐบาลอินโดนีเซียที่สนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนไทยและให้คำมั่นว่าท่านจะดูแลนักเรียนไทยในอินโดนีเซียเป็นอย่างดีนอกจากนี้ผมก็ยังได้ขอบคุณท่านประธานาธิบดีที่ได้ให้การสนับสนุนแนวทางแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยตลอดจนปัญหาระหว่างประเทศเพื่อนบ้านของไทยเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดสันติภาพและการพัฒนาควบคู่กันนอกจากนี้เรายังเห็นพร้อมกันว่าสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไปแต่ยิ่งทำให้ไทยและอินโดนีเซียมีความจำเป็นที่จะต้องร่วมมือกันมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะทำให้เกิดความมั่นคงและเป็นจุดแทนความมีเสถียรภาพในภูมิภาคอาเซียนนี้สุดท้ายนี้เนื่องจากท่านประธานาธิบดีราโบโว สุเบียโตท่านเป็นนายทหารที่ได้รับความชื่นชมและนิยมชมชอบต่อนายทหารจากประเทศไทยเป็นอย่างมากท่านได้เป็นผู้นำในปฏิบัติการมาเป็นดูมาในปี 2539 ที่ประเทศปาปัวนิวกินีซึ่งในขณะนั้นท่านเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยคอร์ปัสซุสและได้ส่งกำลังเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันที่ปาปัวนิวกินีได้ด้วยความสำเร็จซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางด้านการเป็นผู้นำและการเป็นผู้บังคับบัญชาทางการทหารหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองทัพบกไทยจึงได้มอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติแด่ท่านประธานาธิบดีแห่งอินโดนีเซียท่านราโบโว สุเบียโตนะครับและกองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้มอบปีกแสดงขีดความสามารถของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพของหน่วยคอร์ปัสซุสที่ท่านประธานาธิบดี
เป็นผู้ก่อตั้งหน่วยนี้เพื่อต่อต้านการก่อการร้าย สุดท้ายนี้ผมขอส่งความปรารถนาดีของประชาชนชาวไทยทุกคนมายังท่านประธานาธิบดีปราโบโว ซูเบียนโตคณะรัฐมนตรีของท่าน และพี่น้องประชาชนแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่ง และขอให้การพบกันในครั้งนี้ก่อให้เกิดความสำเร็จและอนาคตที่งดงามมั่นคงระหว่างเราทั้งสองประเทศ และก็หวังว่าท่านประธานาธิบดีจะได้ให้เกียรติมาเยือนประเทศไทยอีกครั้งในโอกาสที่ท่านสะดวกซึ่งเราหวังว่าจะเป็นอนาคตที่ใกล้นี้ครับขอบพระคุณครับ The joint press statement have concluded. We extend our sincere appreciation to His Excellency the Prime Minister of the Kingdom of Thailand, Anutin Charnvirakul, for the official visit to Indonesia. May the enduring friendship and strategic partnership between the two countries continue to flourish. Thank you for your attendance, and to all delegates, we will be conducting the official banquet at Istana Negara. Okay, here, Mr. President. One more. That's one. Oh iya. Okay, sir. Yeah. 1, 2. One more. That's one. Thank you. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ